คลิปนี้ก็จะแตกต่างจากทุกๆคลิปนะคะอันนี้จะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์แล้วก็คือเป็นคลิปปุบปับมากนะคะคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตุนจองตั๋วเครื่องบินนะคะที่จะกลับเชียงใหม่ในช่วงปีใหม่เนี่ยคืออีก2วันข้างหน้านะคะคือจองไว้แล้วคือราคาสูงมากๆที่ซื้อไปนะคะทีนี้คือมีความรู้สึกว่าอีก2วันไม่มีอะไรทำคืออยากกลับเชียงใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าก็แบบแอบเปิดดูว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ตั๋วขึ้นราคาไปถึงเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเสียส่วนต่างเท่าไหร่ปรากฏว่าโอ้โหไม่ไหวจ้ะสู้ไม่ไหวไม่กลับก็ได้วะอะไรเงี้ยก็แบบอีก2วันค่อยกลับปรากฏว่าเมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่าที่กำลังจะไปเชียงใหม่ดูก็เลยถามไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาบอกไปวันนี้ที่ไม่เท่าไหร่เขาพูดขึ้นมาว่าไปด้วยกันไหมบิวอีกนะว่าแบบเฮ้ยแบบได้กลับบ้านก่อนตั้ง2วันเลยนะก็เหมือนนั่งเครื่องบินแหละก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วคือเข้าใจปะคือคนมันอยากกลับอยู่แล้วอะก็เลยตัดสินใจแบบทิ้งตั๋วเลยจ้าแล้วก็กลับครั้งนี้คือไม่ได้บอกที่บ้านว่าจะกลับนะก็จะไม่บอกที่บ้านว่าจะกลับไปนะคะก็จะไปเซอร์ไพรส์ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใครนะเพราะว่าประตูรีโมทเข้าบ้านก็ไม่มีกุญแจบ้านก็ไม่มีคือตูนไม่มีอะไรเลยนะคะเดี๋ยวก็จะไปดูว่าใครเซอร์ไพรส์ใครนะคะแล้วก็เราจะไปดูรีแอคชั่นของคนที่บ้านนะคะว่าจะรู้สึกยังไงเมื่อตูนไปถึงโดยที่ไม่บอกนะคะซึ่งถ้าให้ตูนเดาทุกคนก็คงเฉยๆหรือเปล่าก็อาจจะมีแบบว้าวนิดนึงอาจจะไม่มากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใครนะคะเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบไปเก็บของก่อนเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะกลับวันนี้ไงของที่ต้องเอากลับเชียงใหม่ก็โคตรเยอะเลยก็เลยเดี๋ยวต้องรีบเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย A few moments later ทุกคนตอนนี้เกิดความไม่ค่อยมั่นใจเกิดขึ้นนะคะพูดโดนเซอร์ไพรส์กลับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองโทรไปเช็คดีกว่าว่าแบบพรุ่งนี้ที่บ้านเขาไปไหนไหมอะไรอย่างงี้นะเราจะได้แพลนถูกไงว่าแบบจะทำยังไงถ้าเราไปถึงอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอยู่วะเนี่ยโทรแป๊บนะโทรหาป๊าบุคคลสำคัญของที่บ้านผู้ต้องรู้ทุกอย่างฮัลโหลป๊าวันพุธไปไหนก่อวันพุธไม่อยากบอกไปไหนไงเนี่ยบัดใจเผื่อมีของไปส่งมาได้โทรถามมาได้อยู่อีกไปไหนกันก่อโอเคเอาของคือตัวเดี๋ยวเปิ้ลถ้าจะโทรมาเดี๋ยวตูจะโทรหาเห็นกันถ้าของถึงโอเคเดี๋ยวฮะเตรียมกระเป๋าละยังไม่ได้เก็บเตื้อเดี๋ยววันพุธค่อยเก็บแต่เดี๋ยวคืนนี้จะเก็บมากล้าเดี๋ยวมันจะมีอย่างนั้นเดี๋ยวพุธค่อยเก็บก็ได้เห็นตั้ง2 วันโอเคเดี๋ยวถ้าวันพุธของถึงถ้าเขาโทรมาเดี๋ยวโทรหาเด้อถ้าออกกี่โมงบ่ายพุ่งกล้าบอกออกไปไหนกล้าโอ้โหไปไหนพูดต้องเตรียมงานนะแม่แม่แล้วเขาจัดที่ไหนจัดที่บ้านเขาแหละโอนไปเลยเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวใครจ่ายจ่ายป้าใดโอ้น่าคือเด้อเปลี่ยนซื้อใหม่เลยก่อนซื้อใหม่เลยรวยน้ำเหลือซื้อใหม่เลยซื้อใหม่ผูกเลยป้าเป็นอย่างเดียวไปเลี้ยงฉลองคนเดียวก็ได้นักเกโอเคบายเดี๋ยววันพุธโทรหาบายทุกคนเห็นป่ะป้ายังบอกเลยเลื่อนตั๋วเลยสิคือก็นางก็อยากให้ลูกกลับเลยแล้วเพราะว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดอาม่าที่บ้านตูนนะคะก็คือปักก็ต้องอยู่เตรียมงานที่บ้านอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราไม่โดนเซอร์ไพรส์กลับแน่นอนเพราะอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากกลับแหละเพราะว่าเขาเลี้ยงวันเกิดอาม่ากันนะคะเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงจริงๆถ้าสนุกกว่านี้ถ้าตูนรู้ว่าแบบเนาะถ้ากลับไปตอนที่แบบวันเกิดอาม่าพอดีอย่างเงี้ยคนเยอะมากเราจะเห็นรีแอคของทุกคนเยอะกว่านี้นะแต่โอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก็น่าจะเห็นรีแอคของที่บ้านแล้วแหละนะคือเขาอยู่ชัวร์ๆนะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าเขายังอยากให้กลับเลยแบบถึงขั้นให้เปลี่ยนตั๋วใหม่อะไรเงี้ยไม่อยากบอกเลยว่าใจตรงกันเลยจ้าเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะน่าจะถึงคืนนี้ก็น่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าไปเก็บของดีกว่าค่ะคนบ้าทำเป็นโทรไปถามว่าอะไรวะพรุ่งนี้อยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบเดี๋ยวมีของเข้าไปส่งที่บ้านตอนนี้กี่โมงแล้วเฮ้ยตี 3ตอนนี้เราออกจากกรุงจะพูดว่าออกจากเชียงใหม่ออกจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพตี 3แล้วเราจะมาดูว่าเราจะถึงกี่โมงนะคะโอเคเดี๋ยวว่ากันค่ะถึงเวลาหลับแล้วจริงThe next morning ตอนเช้าค่ะ
หลับจ้ะวันนี้8 โมงแล้ว8 โมงพอดีเลย แล้วก็อยู่จังหวัดตากจ้ะมาครึ่งทางแล้วเย้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วก็ถึงประมาณ11 โมงเนาะถึงเชียงใหม่ประมาณ11 โมงแล้วก็เดี๋ยวจะแวะซื้อกาแฟเข้าไปให้ด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนแรกกะว่าจะโทรเข้าไปก่อนลองถามว่าอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยมีของจะไปส่งเขาจะเข้าไปส่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เฮ้ยเพื่อความสนุกสนานไม่โทรดีกว่าก็ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่านะกลัวไม่อยู่บ้านคิดว่าคงไม่ออกไปกันหมดนะน่าจะมีคนอยู่บ้านบ้างเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงป้าแม่ต้องรู้ไว้เลยนะว่าแบบเป็นการเตรียมแผนการที่รวดเร็วมากเร็วมากคิดแบบปุบปับมากโอเคเดี๋ยวรอดูเลยค่ะไปโทรดีกว่าใกล้จะถึงแน่ถึงแล้วลุ้นมากเลยจ้าถึงแล้วลูกมาเอาโอเคเดี๋ยวค่อยมาเอาของเหมือนจะวนย่องเข้าบ้านไปดูดิป้าก็เป็นแจ๋วแม่ก็เป็นแจ๋ววันนี้ทำกับข้าวกันมาขึ้นมาลูกเชิญค่ะเชิญโอ้ยมันมาแบบเงียบๆเลยเนาะป้าทำกับข้าวแม่รู้ที่ผมกำลังทำกับข้าวกันมาได้ไงก็คู่กับจะคืนนี่อยู่ แม่บอกว่าแม่ลุงมาลุงบอกว่าตูนมาแต่แม่ไม่ได้ สำเร็จ ไม่ได้ลุงมานึกว่าลุงข้างบ้านเขามาหาจะรีบวิ่งเฮ้ยแต่งมาทำไมคะนึกว่าลุงเซอร์ไพรส์อาม่าด้วยนี่อาม่าเซอร์ไพรส์อาม่าด้วย บอกว่ามันเปลี่ยนตัวมันแบบผมเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตัวแพง นั่นแหละก็เลยซื้อใหม่ ติดรถเขามา อ๋อพี่เขามาพอดี กรุงเทพเลยเหรอคะ ใช่มาจากกรุงเทพเราออกกี่โมงนะตีสามกำลังทำกับข้าวกันให้อาม่าพรุ่งนี้กินบ้านนี่แหละพรุ่งนี้มานะลูกนะได้ไหมซ้อมก่อน 2 hours later. เสร็จมาแล้ว เดี๋ยวตั้งพออยู่รับใหญ่เลยติดสปีดเลยเปิดประตูหน่อยต้อนรับ พออยู่ลองนี่เดี๋ยวแล้วแล้วไว้ต่อเครื่องสำรองใส่กำลังออก กับมะขาวกำลังรักส่งสตอรี่มันอีตูมาประตันมันเกิดแล้วไงนี่ก่อนมาปิดรายการด้วยกันก่อนปิดการ์ตูนก่อนโอเคสรุปว่าเซอร์ไพรส์ตัวนะคะก็สำเร็จจ้าอึ้งไปเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ตัวนี้นะคะแล้วเจอกันกับตูนว่าโอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายก่อนนั้น
ป้านมานี่กันไม่ได้เรื่องง่ายๆนะบอกก่อนนั่งลงชวนไม่ฟังอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้าทำอะไรอันนี้เป็นคลิปแบบเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยวของจริงเพราะว่าตูก็เพิ่งตัดสินใจเมื่อคืนเมื่อวานก็ถือว่าสำเร็จเห็นไหมแผนหลอกลวงของตูนเวลี่กูดมากโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย